สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวไฟไซเรน LED รุ่น RRWB 11นะครับหรือที่บางครั้งเราเรียกว่าไฟไซเรน LED ทรงยาวแบบ4ตอนนะครับไฟไซเรนตัวนี้นะครับมีให้เลือก4สีนะครับมีสีเหลืองนะครับสีแดงน้ำเงินและก็สีน้ำเงินนะครับสามารถรองรับแรงดันไฟได้ระหว่าง12โวลต์ถึง24โวลต์นะครับมีหลอด LED ที่เป็นแบบ COB ทั้งหมด10ดวงนะครับโดยให้กำลังไฟประมาณ100วัตต์นะครับขนาดของไฟไซเรน LED ตัวนี้นะครับมีความกว้างนะครับจุดช่วงนี้นะครับประมาณ220มิลลิเมตรนะครับความยาวนะครับตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับประมาณ545มิลลิเมตรนะครับความสูงนะครับจากฐานจนถึงตรงนี้นะครับประมาณ80มิลลิเมตรนะครับแสดงการทำงานได้มากกว่า10ฟังก์ชันนะครับฐานที่ให้มานะครับเป็นฐานแบบฐานแม่เหล็กนะครับ4จุดนะครับค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับถ้าไปติดกับหลังคารถก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเจาะหลังคารถสามารถที่จะติดแล้วก็ยกออกเวลาที่ไม่ใช้ได้เลยนะครับการเปิดปิดและการทำงานของไฟไซเรนตัวนี้นะครับสามารถเปิดปิดได้ที่ปลั๊กจุดบุหรี่นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็สามารถเปลี่ยนฟังก์ชันการทำงานนะครับได้ที่ปลั๊กจุดบุหรี่เช่นกันนะครับเดี๋ยวผมจะทำการทดลองไฟให้ได้ดูกันนะครับนะครับผมจะเปิดสวิตช์นี่ฟังก์ชันแรกนะครับแล้วจะทำการปรับเปลี่ยนโดยใช้สวิตช์ตรงนี้นะครับอันนี้1นะครับฟังก์ชันที่2ครับ3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16ทั้งหมด16นะครับนี่กลับมาฟังก์ชันเดิมนะครับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจไฟไซเรน LED รุ่น RRWB 11ตัวนี้นะครับสามารถติดต่อเราได้3ช่องทางนะครับ1ทางโทรศัพท์นะครับ2ทาง LINE แอดนะครับหรือ3นะครับผ่านทางหน้าเว็บไซต์ของเรานะครับขอบคุณครับ